สวัสดีนะวันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดสูตร Sleeping Dog นะฮะนี่นะดาวน์โหลดเทรนเนอร์นั่นเองนะก็จะมาสอนดาวน์โหลดก่อนนะดับแรกก็มาที่ Google Chrome เลยนะแล้วไปเว็บ Google นะสักครู่นะที่ Google เลยนะรอสักครู่นะแล้วก็พิมพ์ว่าเทรนเนอร์สลีปนะปิ้งด็อกนะเวอร์ชันอะไรก็ได้นะแต่ผมขอเป็น PC ก็แล้วกันนะขอเป็นบวก 10นะพิมพ์ไปว่าบวก 10นะบวก 10นะกดค้นหาไปเลยนะแล้วก็เข้าอันแรกเลยนะรอสักครู่นะสักแป๊บหนึ่งเน็ตช้านี่นะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะผมก็จะมีไอ้เหี้ยพวกนี้ออกขึ้นมานะ Sleeping Dog ต่างๆนะฮะสูตรแต่ผมแนะนำให้เป็นบวก 10นะให้ให้เรตติ้งเป็นบวก 5เลยก็แล้วกันแล้วก็เข้าตรงนี้นะดาวน์โหลดเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะรอสักครู่นะแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด Sleeping Dog เวอร์ชัน 2.1 นะตรงนี้นะคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกตรงนี้นะนี่นะตรงนี้นะแล้วก็รอนะรอดาวน์โหลดตรงนี้นะพอโหลดเสร็จนะอีกขวาเปิดเลยนะเปิดเลยแล้วก็ดับเบิลคลิกนะกดรันนะนี่นะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ทำการเปิดเกมขึ้นมาเปิดเกมแล้วทำให้เวลาจะใช้สูตรนะให้ทำการคลิกตรงรูปตรงนี้ก่อนนะรูปโน้ตบุ๊กนะแล้วก็หลังจากนั้นเข้าเกมแล้วมันก็จะเขียนว่าเกม is running นะแล้วคลิกเลขหนึ่งนี่เลือดอมตะนะเลข2นี่เงินอมตะนะเงินไม่หมดนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาสอนแล้วนะก็วันนี้สวัสดีฮะ